มองหาบ้านในฝันทั่วชลบุรีอยู่ใช่ไหมไม่ว่าคุณจะเล็งทำเลทองตรงไหนชลบุรีอมตะบางแสนพัทยาระยอง หรือโซนไหนๆในชลบุรี พบกับบ้านมือหนึ่งใหม่แกะกล่องมากกว่า 50 โครงการคุณภาพ ให้คุณเลือกสรร หรือจะเป็นบ้านมือสองสภาพดีเยี่ยมมากกว่า100หลังให้คุณเข้าอยู่ได้เลย ยังไม่หมดเรามีคอนโดทำเลดีตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ที่สำคัญไม่ว่าคุณจะเลือกบ้านหลังไหนมั่นใจได้เลยค่ะว่ากู้ได้เต็มร้อย และพิเศษสุดๆ เรามีเงินตกแต่งให้ทุกหลังอีกด้วย เพราะเราคือบริษัทและตัวแทนขายบ้านที่มีประสบการณ์ยาวนานหลายปีที่พร้อมดูแลคุณแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร พนักงานประจำพนักงานรายวัน พนักงานรายเดือน พนักงานเซเว่นค้าขาย หรือแม้แต่แม่ค้าออนไลน์ เราพร้อมให้คำปรึกษาและดูแลคุณอย่างเต็มที่ อย่ารอช้าพบกับบ้านในฝันของคุณได้แล้ววันนี้ติดต่อเราเลย อยากมีบ้านให้โกดังบ้านดูแลคุณ